สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับตอนรับเข้าสู่เล่าข่าวค้นในค่ำคืนนี้นะครับผังใหม่เราก็มาตอนเวลาประมาณทุ่มครึ่งนะฮะต่อจากรายการของคุณหนุ่มสันติสุขกับน้องหมิวอุบลรัตน์นะครับก็เขาจบไปประมาณสัก10 นาทีนะครับก็หายใจหายคอนะฮะดูสิ่งที่น่าสนใจสักครู่หนึ่งก็กลับมาติดตามข่าวสารกันใหม่อย่างต่อเนื่องนะครับก็วันนี้ข่าวสะเทือนขวัญก็คงจะเป็นข่าวกรณีที่ไปพบศพนะครับผู้หญิงนะครับถูกฆ่าหั่นศพเอาไว้นะครับอยู่ใต้ทางด่วนบางพูนซึ่งก็มีร่องรอยมีคราบเลือดนะครับทางตำรวจก็ไปตรวจสอบดูที่เกิดเหตุนะครับตรงนั้นที่เกิดเหตุตรงนั้นเป็นทางด่วนนะครับอุดรรัตยาพื้นที่หมู่ 4ตำบลบางพูนอำเภอเมืองปทุมธานีนะครับจังหวัดปทุมธานีก็มาตรวจสอบดูนะครับมีหยดเลือดตรงบริเวณใกล้ๆนะครับป่าหญ้าข้างทางนะครับอย่างชัดเจนแล้วก็มีกองขยะอยู่1 กองมีชิ้นส่วนอวัยวะของมนุษย์โผล่ออกมาจากผ้าสีเทาท่านผู้ชมเห็นไหมผ้าสีเทานะครับเป็นร่างผู้หญิงนะครับก็ทราบภายหลังว่าอายุ18 ปีนะครับอายุ18 ปีคือนางสาววรัญญาแสนสุริวงศ์ซึ่งมีเข็มขัดมหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับแห่งหนึ่งมัดเอาไว้3 เส้นนะครับข้อมือทั้ง2 ข้างถูกตัดหายไปตำรวจพอดูที่เกิดเหตุแบบนี้นะครับก็ไล่ไปไม่ยากท่านผู้ชมฮะไล่ไปไม่ยากเพราะว่ามีหยดเลือดมีคราบเลือดนะครับจนกระทั่งตามไปที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งอยู่ย่านตำบลบางพูนอำเภอเมืองปทุมธานีห่างจากจุดเกิดเหตุนี้ประมาณ7 กิโลนะครับก็ไปเจอผู้ก่อเหตุอายุ 18 ปีเหมือนกันชื่อนายธนากรเอี่ยมละอเป็นแฟนของผู้หญิงคนนี้ครับเป็นแฟนของคุณวรัญญาผู้เสียชีวิตนะครับก็คนแฟนหนุ่มเนี่ยก็กลับมาที่บ้านพักอาศัยอยู่กับพ่อแม่ในขณะที่ตำรวจล้อมพื้นที่อยู่นั้นคนร้ายรู้ตัวนะครับจากข่าวว่าตำรวจทราบตัวแล้วคนก่อเหตุคือใครก็คือเขาก็เลยพยายามกินยาฆ่าตัวตายแต่ครอบครัวมาเห็นซะก่อนก็เลยรีบพาตัวไปส่งโรงพยาบาลนะครับกรุงสยามเซนต์คาร์ลอสนะครับแล้วก็ตำรวจก็ไปถึงบริเวณนั้นนี่ฮะเข้าไปในบริเวณบ้านนะฮะก็รีบพาตัวไปล้างท้องนะครับแล้วก็พ้นขีดอันตรายแล้วนะครับทางด้านของพลตำรวจโทจิรสันต์แก้วแสงเอกผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1ลงพื้นที่มาตรวจสอบจุดเกิดเหตุด้วยตัวเองพร้อมกับพนักงานสอบสวนนะครับและเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานหลังจากตรวจสอบนานกว่าชั่วโมงนะครับพลตำรวจโทจิรสันต์ก็แถลงรายละเอียดของคดีนะครับอันนี้เป็นคดีอุกชะกันที่ประชาชนให้ความสนใจเพราะมีการกระทำที่ค่อนข้างโหดเหี้ยมรุนแรงเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งเหตุเมื่อเวลาประมาณ8 โมงเช้าวันนี้ว่าพบศพผู้เสียชีวิตบริเวณใต้ทางด่วนบางพูนซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของสถานีตำรวจภูธรปากคลองรังสิตเจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุนะครับพบว่าข้อมือของศพนั้นถูกตัดขาดทั้ง2 ข้างถูกเฉือนบริเวณลำคอจากนั้นก็ตรวจสอบและใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงจึงทราบตัวผู้ก่อเหตุซึ่งอาศัยอยู่ที่บ้านแห่งหนึ่งนะครับแล้วก็อยู่ด้วยกันกับผู้ตายด้วยนะครับผู้ก่อเหตุเนี่ยอยู่กับผู้ตายมานานกว่า3 ปีแล้วเรียนหนังสือด้วยกันมาตั้งแต่มัธยมและกำลังจะไปศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาที่สถาบันเดียวกันแล้วก็ย้ายมาอยู่ด้วยกันที่บ้านแห่งนี้นะครับซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุสาเหตุของการก่อเหตุนั้นเบื้องต้นจากการสอบถามพยานซึ่งเป็นพี่ชายของหนุ่มผู้ก่อเหตุนะครับทราบว่ามีการทะเลาะเบาะแว้งกันเมื่อเวลาตี 2ของเมื่อคืนนี้จากการสอบสวนทราบว่าผู้ก่อเหตุนำศพนะครับผู้หญิงออกจากบ้านเวลาประมาณตี 5นำไปทิ้งในจุดพบศพขณะที่มีส่วนผู้ก่อเหตุครอบครัวไปพบว่ากินยาเกินขนาดก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะครับจากการตรวจสอบนะครับผู้ชายคนนี้คือนายธนากรนะครับมีประวัติการรักษาจิตเวชมานานปีกว่าแล้วครับแล้วก็มีประวัติอาชญากรรมในคดีไปทำอนาจารเด็กอายุต่ำกว่า15 ปี
เมื่อ2 ปีที่แล้วในพื้นที่สน.คันนายาวจุดเกิดเหตุคือห้องน้ำในห้องนอนของบริเวณบ้านอยู่ชั้น2พบร่องรอยการก่อเหตุที่ห้องน้ำมีคราบเลือดมีมีดอิโต้ขนาด1 ฟุตแล้วก็มีเขียงทรงกลมบ้านหลังนี้นะครับอาศัยอยู่ด้วยกัน4 คนก็คือผู้ก่อเหตุและผู้ตายพี่ชายผู้ก่อเหตุและพี่สะใภ้ตอนที่เกิดเหตุทุกคนนะครับอยู่ในบ้านแต่พี่ชายพี่สะใภ้นอนหลับไปแล้วนะครับและก็ยังมีห้องนอนของแม่ขั้นกลางทำให้ไม่ได้ยินเสียงพลตำรวจโทจิรสารบอกว่าเมื่อมีประวัติการรักษาจิตเวชจากนี้ก็ต้องมีการสอบปากคำพ่อรวมถึงพยานและหาข้อมูลเพิ่มเติมต่อไปตอนนี้ยังไม่พบนะฮะมือทั้ง2 ข้างที่หายไปแต่พฤติกรรมนี้แสดงถึงเจตนาที่ชัดเจนจากการตรวจสอบพบว่าผู้ก่อเหตุอายุ18ย่าง19ต้องดำเนินการตามกฎหมายทั่วไปเบื้องต้นตั้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและอำพรางศพเพื่อปิดบังการตายล่าสุดศาลได้อนุมัติหมายจับแล้วครับนี่นะครับตอนนี้อยู่ในโรงพยาบาลเพราะกินยาหมายจะฆ่าตัวตายนะฮะอายุเพียงแค่18ย่าง19ท่านผู้ชมฮะแล้วอยู่ด้วยกันในบ้านหลังนี้นะมา3 ปีแล้วรู้จักกันมาเป็นแฟนกันมาตั้งแต่มัธยมนะใช่บ้านหลังนี้เนี่ยเป็นอยู่กันทั้งหมด4 คนเป็นบ้านของทางฝั่งผู้ชายผู้ชายเนี่ยมีพี่ชายก็อยู่กับแฟนตัวคนก่อเหตุผู้ชายก็อยู่กับแฟนเหมือนกันแต่บ้านหลังนี้ก็เลยอยู่กัน4 คนใช่แล้วก็เกิดเหตุเมื่อคืนนี้นะครับเอาศพนั้นถ้าท่านผู้ชมเห็นจากภาพจากกล้องวงจรปิดนั้นขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาแล้วศพเนี่ยพันด้วยผ้าปูที่นอนแล้วก็ไปทิ้งตรงกองขยะแถวอู่ซ่อมรถเนี่ยนะฮะเจ้าของอู่เนี่ยเห็นแล้วนะฮะเห็นตอนกลางคืนยังบอกว่าตรงนี้ห้ามทิ้งขยะแต่หมอนี่ก็ทิ้งศพไปแล้วนะฮะแล้วเจ้าของอู่กับภรรยาเนี่ยก็มาดูตอนเช้าว่าเอ๊ะที่มันทิ้งเนี่ยมันคืออะไรปรากฏว่าเดินมาดูอ้าวเห็นขาคนโผล่ออกมาจากตรงกองนี้ก่อนแล้วก็มือไปกดดูอ้าวเป็นคนก็เลยแจ้งตำรวจฮะสืบไม่ยากครับเนี่ยนะฮะจนกระทั่งพอไอ้นี่รู้ตัวพยายามกินยาฆ่าตัวตายอันนี้ก็เป็นคดีสะเทือนขวัญนะครับคือคนก่อเหตุมีประวัติป่วยจิตเวชใช่ครับเนี่ยการฆ่าคนตายการจะปกปิดร่องรอยเนี่ยก็คงจะทำได้ไม่เนียนที่สุดก็โดนจับได้ก็ติดตามต่อไปนะครับส่วนกรณีของเสียต้นที่ถูกภรรยาสั่งตายนะครับแล้วก็ถูกตำรวจควบคุมตัวเอาไว้นะครับผู้ต้องหาเนี่ยตอนนี้ก็ยังเท่าเดิม3 คนนะครับ3 คนที่สน.วังทองหลางพนักงานสอบสวนนะครับก็ได้ยื่นขออำนาจศาลฝากขังนางสาววรรณนิพาหมาลาหรือว่ามดนะครับเมียของนายพิชิตกลีบจินดาหรือว่าเสียต้นอายุ44 ปีเจ้าของธุรกิจสอนนวดแผนไทยนะครับนายสาโรจน์เสือสุวรรณและนายวีรพัฒน์สุพลทรัพย์3 ผู้ต้องหาในคดีจ้างวานลอบสังหารเสียต้นเมื่อวันที่8 เมษายนนะครับศาลอาญาพิจารณาคำร้องขอฝากขังประกอบพยานหลักฐานแล้วเห็นชอบอนุญาตให้ฝากขังผลัดแรกผู้ต้องหาทั้ง3 คนเป็นเวลา12 วันตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่16 มิถุนายนนะครับไม่ปรากฏว่าทั้ง3 คนเนี่ยนะฮะมีการยื่นขอปล่อยตัวชั่วคราวนะครับไม่มีใครมายื่นขอปล่อยประกันตัวในระหว่างการฝากขังนะครับก็ดำเนินการส่งตัวผู้ต้องหาทั้ง3 รายเข้าสู่เรือนจำตามกระบวนการนะครับเมเสต้นก็ส่งเข้าทันทสถานหญิงกลางส่วนนายสาโรจน์และนายวีรพัฒน์ส่งเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพตัวมือปืนเนี่ยยังไม่ได้นะฮะท่านผู้ชมฮะตำรวจสน.วังทองหลางยื่นท้ายคำร้องขอฝากขังคัดค้านการประกันตัวผู้ต้องหาทั้ง3 คนเพราะว่าคดีนี้มีอัตราโทษสูงและเกรงว่าถ้าผู้ต้องหาได้รับการประกันตัวแล้วจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานหรืออาจจะหลบหนีได้ก็มีข่าวว่าในส่วนของครอบครัวคุณมดภรรยาเสียต้นอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักทรัพย์หามาได้สัก1 ล้านเพื่อที่จะขอยื่นประกันตัวในชั้นศาลภายหลังนะครับนี่ก็เป็นคดีสะเทือนขวัญตอนแรกนะอันนี้เป็นข่าวที่เรารายงานความคืบหน้าให้ทราบนะฮะครับไปดูเรื่องของราคาทองสักนิดนึงวันนี้ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท YLG Bullion International คุณพวันนะฮะบอกว่า
ราคาทองคำในตลาดโลกตอนนี้อยู่ในช่วงของการพักฐานระยะสั้น หลังจากที่ปรับขึ้นมาทำจุดสูงสุดใหม่อย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมานะครับ ราคาทองวันนี้นะครับเขาบอกว่าราคาปรับตัวขึ้นมาแล้ว 13.22% นี่นะฮะทองคำในประเทศ 96.5% ปรับตัวขึ้นมาถึง 20.21%รับปัจจัยเสริมจากทิศทางเงินบาทที่อ่อนค่าลงฉะนั้นราคาทองวันนี้เนี่ยทองคำแท่งรับซื้ออยู่ที่ 44,000 ขายอยู่ที่ 45,000 ราคาทองรูปพรรณรับซื้ออยู่ที่ 39,673.72 ขายออกอยู่ที่ 41,000 บาท ภาพรวมนะฮะทางคุณพวันเนี่ยวิเคราะห์บอกว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคส่วนใหญ่จะซื้อเพื่อถือครองในระยะยาวตอนนี้มีเพียง 15% เท่านั้น 25% เท่านั้นที่ถูกนำออกมาขายกลับเข้าสู่ตลาดปัจจัยเหล่านี้ยังคงสนับสนุนทิศทางขาขึ้นในระยะยาวโดยเฉพาะในช่วง 1-3 ปีข้างหน้าที่ตลาดคาดการณ์ว่าอัตราดอกเบี้ยจะเป็นขาลงก็จะทำให้ราคาทองปรับเพิ่มขึ้นนะฮะปรับเพิ่มขึ้นมากกว่าปัจจุบันเนื่องจากหากธนาคารกลางของสหรัฐหรือว่าเฟดยังคงนโยบายอัตราดอกเบี้ยในระดับสูงก็จะกระทบต่อการแบกรับต้นทุนในภาคธุรกิจนี่นะฉะนั้นเนี่ยในระยะยาวก็มีแนวโน้มว่าทองคำมีสิทธิ์ที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นอีกนะครับอันสืบเนื่องมาจากผลจากอัตราดอกเบี้ยนะฮะทองคำตลาดโลกสูงสุดอยู่ที่ 2,335 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ส่วนทองคำในบ้านเราสูงสุดนะปีนี้ก็คือ 44,50 บาทนะ44,50 บาทนะครับวันนี้ราคาทองนะวันนี้เนี่ยนะฮะ 41,000 บาทท่านผู้ชมฮะ 41,000 บาทนะครับก็แสดงว่าสูงกว่าราคาทองที่พูดนะตอนที่คุณพวันพูดเนี่ยนะบอกว่าสูงสุดสู่ระดับ 44,50 วันเนี้ย 41,000 นะฮะวันนี้บวกขึ้น50 บาทนะครับแล้วก็ยังวิเคราะห์ให้เห็นปริมาณทองทั่วโลกท่านผู้ชมฮะสำนักงานสำรวจธรณีวิทยาแห่งสหรัฐเขาบอกว่าทั่วโลกตอนนี้เหลือปริมาณทองให้ขุดนะครับ 59,000 ตันนะครับทุกวันนี้เราขุดทองมนุษย์นะฮะมนุษย์เนี่ยขุดทองปีละประมาณ 3,000 ตันถ้าเหลือเท่านี้และไม่มีพบแหล่งแร่ทองใหม่เพิ่มขึ้นจะขุดทองได้อีกเพียงแค่19 ปีและทองก็จะหมดโลกนะเพราะขุดปีละ 3,000 ตันเขาสำรวจพบว่าเหลืออยู่เพียงแค่ 59,000 ตันนะฮะถ้าไม่พบแหล่งทองใหม่ๆอีก19 ปีหมดฮะก็วนกันใช้ทองคำเก่านี่แหละวนไปวนไปยกเว้นใน19 ปีนี้เจอแหล่งแร่ทองใหม่ขึ้นในประเทศไหนก็ไม่ทราบแหละนะเหลือแค่ 59,000 ตันใช่แต่เขาขุดปีนึงประมาณ 3,000 ตันใช่ขุดเยอะนะ 3,000 ตันนะอยู่ในประเทศไหนบ้างก็ไม่ทราบท่านผู้ชมฮะเอาล่ะเดี๋ยวเราพักไปฟังข่าวในพระราชสำนักสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมาจะได้กลับมาติดตามข่าวสารกันอีกมากมายหลายข่าววันนี้ยังมีเหลือข่าวชาวบ้านอีกเยอะและข่าวการเมืองก็วันนี้แบบน่าติดตามมากงวดเข้ามาทุกทีสำหรับคดียุบพรรคก้าวไกลเดี๋ยวกลับมาดูความเป็นไปได้ว่าจะยุบหรือไม่ยุบนะตอนนี้เราพักกันครู่เดียวครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ